เรื่องราวที่ทุกคนกำลังได้ฟังอยู่ในตอนนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยลืมเลยมาตลอดระยะเวลามากกว่า40ปีแล้วผมและเพื่อนอีก2 คนนั่นก็คือชาติกับหมายเรา3 คนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆและโตมาด้วยกันพวกเราเป็นเพื่อนรักที่สนิทสนมกันมากปกติแล้วตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นพวกเราชอบเข้าป่าไปเที่ยวเล่นหาจับสัตว์เล็กๆหรือหาสมุนไพรไปขายเพื่อแลกค่าขนมแต่พอโตขึ้นและได้เข้าไปเรียนในเมืองก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันจนกระทั่งได้กลับมาเจอกันอีกครั้งพวกเราเลยนัดกันเดินทางไปค้างแรมในป่าครับซึ่งป่าที่พวกเราจะไปค้างแรมกันนั้นเป็นป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวมีเรื่องเล่าลึกลับมากมายทั้งเรื่องคนหายและพวกกลุ่มชนเผ่าที่มีข่าวลืออยู่บ้างในยุคสมัยนั้นแต่เพราะพวกเราคุ้นเคยกับป่านี้ดีและไม่ได้กลัวอะไรเลยตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าไปค้างแรมตามอย่างที่เคยไปในสมัยที่ยังเป็นเด็กพวกเราเริ่มเดินทางเข้าป่ากันตอนสายๆครับวันนั้นอากาศร้อนพอสมควรแต่บรรยากาศรอบๆป่ากลับเย็นสบายเมื่อเดินทางเข้าป่ามาได้สักระยะพวกเราก็ตัดสินใจที่จะกางเต็นท์กันใกล้ๆกับริมลำธารเล็กๆที่พวกเราเคยแวะมาเล่นด้วยกันบ่อยๆชาติและหมายช่วยกันก่อกองไฟส่วนผมก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำอาหารเรา3 คนทำทุกอย่างด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนได้ย้อนวัยไปเป็นเด็กอีกครั้งแต่ในวันนั้นพอพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเสียงนกและสัตว์ป่าที่เคยดังอยู่ทั่วไปก็หายหมดกลายเป็นความเงียบที่ชวนให้ผมรู้สึกไม่ดีและขนลุกอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยแหละครับคืนนั้นหลังจากที่เรากินอาหารกันอิ่มแล้วผมกับชาติและหมายก็นั่งคุยเล่นกันไปเรื่อยๆรอบกองไฟพวกเรารื้อฟื้นเรื่องเล่าสมัยเด็กๆที่เอามาพูดถึงทีไรก็มีแต่ความทรงจำดีๆทั้งเรื่องขำๆและเรื่องความลำบากที่เคยประสบมาด้วยกันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเองจะรอดตายมาได้จริงๆไอ้เพียรในตอนนั้นผมรู้ดีว่าชาติหมายถึงเรื่องอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเคยเฉียดตายในตอนที่เราเข้าป่ามาด้วยกันและเกิดเหตุการณ์ฝนตกลงมาพร้อมกับลมแรงโดยที่พวกเราทั้ง3 คนไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้และต้นไม้ต้นหนึ่งก็โดนฟ้าผ่าลงมาอย่างจังก่อนที่กิ่งของมันจะหักและตกลงมาเฉียดผมไปแค่นิดเดียวนั่นคงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกถึงอะไรที่ไม่ชอบมาพากลได้ไวกว่าคนอื่นๆข้าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดมาได้ถึงตอนนี้หลังจากที่คุยกันถึงเรื่องนั้นสักพักพวกเราก็คุยกันต่ออีกเล็กน้อยก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปนอนในเต็นท์ด้วยกันแต่พอถึงเวลานอนจริงๆผมกลับหลับไม่ลงรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ปกติผมนอนฟังเสียงรอบๆเต็นท์ไปเรื่อยๆหวังว่าสิ่งที่คิดอยู่ในใจคงจะไม่มีอะไรจนกระทั่งผมได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆเหมือนคนคุยกันก่อนที่จะลืมตาขึ้นและมองไปที่ข้างๆเต็นท์และผมก็เห็นเงาลางๆที่คล้ายกับผู้หญิงเดินผ่านเต็นท์เราไปเพราะแสงไฟจากกองไฟที่สะท้อนมาผมตกใจมากรีบเรียกให้ชาติกับหมายตื่นขึ้นและเล่าให้พวกมันฟังเอ็งนี่มันคิดมากไปเรื่อยไอ้เพียรผู้หญิงที่ไหนจะมาเดินกลางป่าแบบนี้วะนั่นสิไอ้เพียรนอนต่อกันเถอะพรุ่งนี้พวกเราก็ต้องตื่นเช้ากันอีกข้าเองก็เพลียๆอย่าคิดมากเลยนะเอ็งคงฝันร้ายไปเองน่ะทั้ง2 คนคิดว่าผมฝันไปเลยไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่ตัวผมกว่าจะข่มตาหลับลงได้ก็เกือบจะเช้าแล้วครับรุ่งเช้าในวันต่อมาพวกเราตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อตั้งใจจะเดินทางไปที่นั่งห้างที่เคยใช้ส่องสัตว์กันตอนเป็นวัยรุ่นมันเป็นนั่งห้างที่พ่อของชาติที่เป็นพรานล่าสัตว์เคยมาสร้างเอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียไประหว่างที่เราเดินทางกันไปตามเส้นทางที่คุ้นเคยชาติและหมายก็ดูเหมือนจะคึกคักกันเป็นพิเศษและทั้ง2 คนก็ทำในสิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่าพวกมันจะทำกันเฮ้ยปวดจี้วะปวด
เฮ้ยไอชาตินั่นมันต้นไม้ใหญ่เลยนะเว้ยไปฉี่รถได้ยังไงก็คนมันปวดกระทันหันนี่หว่าทำไงได้วะผมได้แต่ร้องห้ามในตอนที่สายไปซะแล้วถึงจะเป็นลูกชายของพรานป่าแต่ชาติก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีสางนางไม้เท่าไหร่จะเรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กๆชาติมันก็จะหำๆและมักจะหาเรื่องให้ผมกับหมายต้องมีปัญหาตามมาตลอดอยู่แล้วหลังจากที่รอชาติฉี่เสร็จพวกเราก็เดินทางกันต่อไปผ่านไปสักพักซึ่งเป็นปกติที่พวกเราจะต้องใช้มีดพระที่พกมาฟันต้นไม้ที่ไม่สูงมากหรือต้นหญ้าที่ขวางเส้นทางเพื่อให้พวกเราเดินกันได้สะดวกแต่หมายมันกลับไม่ได้ทำแค่นั้นมันดันใช้มีดฟันต้นไม้เล่นผมพยายามพูดเตือนเพื่อนว่าไม่ควรทำแต่ทั้งคู่กลับหัวเราะผมเลยได้แต่คิดในใจว่าตอนเป็นวัยรุ่นสองคนนี้เป็นพวกที่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วมาตอนนี้ที่เราโตขึ้นและเรียนจบกันแล้วสองคนนี้กลับยิ่งกล้าบ้าบิ่นมากกว่าเดิมเสียอีกผมชาติและหมายมุ่งหน้าเดินทางลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นตามเส้นทางที่พวกเราเดินผ่านเต็มไปด้วยความทรงจำสมัยเด็กที่พวกเราเคยมาเล่นสนุกกันในป่าผมรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นบ้านเกิดที่ไม่ได้กลับมานานแต่พอได้กลับมาจริงๆอีกครั้งป่าที่เคยเป็นมิตรกับเราในตอนนี้กลับดูเงียบเหงาและน่ากลัวมากขึ้นคงเพราะต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นบังแสงอาทิตย์จนเกือบหมดด้วยพวกเรามาถึงนั่งห้างที่เคยใช้ส่องสัตว์และเห็นว่ามันเก่ามากแล้วไม่น่าจะรองรับน้ำหนักของพวกเราได้อีกต่อไปเลยตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นไปและจะค้างคืนกันอีก1 คืนก่อนที่จะเดินทางกลับออกจากป่าครับผมกับเพื่อนๆจึงเริ่มกางเต็นท์กันที่ใต้ต้นไม้ที่มีนั่งห้างเก่าอยู่ด้านบนและเริ่มก่อไฟก่อนที่ฟ้าจะมืดสนิททุกอย่างก็เหมือนกับคืนแรกเลยครับเราก่อกองไฟทำอาหารกินแล้วก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆแต่เหมือนจะมีฝนลงเม็ดมาหน่อยๆทำให้ผมกับเพื่อนคิดว่าจะเข้านอนกันเร็วกว่าคืนก่อนแต่ก่อนที่จะกลับเข้าเต็นท์ชาติก็บอกว่าจะไปทำธุระส่วนตัวก่อนด้วยความที่ชาติก็ไม่ได้เป็นเด็กแล้วและคิดว่าคุ้นเคยกันดีกับป่าผมกับหมายเลยไม่ได้คิดว่าจะต้องไปกับชาติด้วยจนเวลามันผ่านไปนานกว่าปกติทำให้ผมกับหมายเริ่มที่จะเป็นกังวลขึ้นมานานเกินไปหรือเปล่าวะเอ็งคิดว่าไงไอ้เพียรนานไปจริงๆหรือเราจะลองไปตามดูไหมล่ะผมกับหมายตัดสินใจที่จะลุกขึ้นไปตามชาติแต่พอออกตามกันจริงๆพวกเรากลับไม่เจอชาติครับไม่รู้ว่าชาติหายไปไหนผมกับหมายพยายามเดินตามหาบริเวณใกล้เคียงกับที่พวกเรากางเต็นท์เอาไว้แต่ก็ไม่เจอไม่มีแม้แต่ร่องรอยอะไรเลยชาติหายตัวไปถึงจะพยายามตามหากันจนถึงเช้าพวกเราก็ไม่เจอและไม่มีวี่แววเลยครับว่าชาติจะกลับมาผมกับหมายเลยตัดสินใจที่จะออกจากป่าเพื่อไปหาคนมาช่วยตามหาชาติผมกับหมายเร่งเดินทางกันอย่างเต็มที่เพราะอยากจะออกจากป่าไปให้ได้ก่อนที่ฟ้าจะมืดหมายเอ็งคิดว่าชาติมันไปไหนกันแน่วะจะเกิดอะไรขึ้นกับมันหรือเปล่าวะแล้วจู่ๆผมกับหมายก็พลัดหลงกันแบบที่ไม่ควรจะเป็นเพราะเดินตามหลังมาติดๆกันแต่พอหมายไม่ตอบและเงียบไปทั้งที่เราคุยกันมาตลอดทางมันเลยทำให้ผมสงสัยและหันไปมองก่อนจะรู้ว่าเพื่อนได้หายตัวไปแล้วผมตกใจมากไม่กล้าแม้แต่จะตะโกนเรียกเสียงดังเพราะความรู้สึกของผมในตอนนั้นมันบอกกับผมว่าน่าจะมีบางอย่างผิดปกติและไม่มีทางที่คนเราจะหายกันไปแบบเงียบๆหรือไร้ร่องรอยแบบนี้ได้ผมรวบรวมสติและตัดสินใจรีบมุ่งเดินออกจากป่าความกลัวเริ่มเข้ามาในใจของผมมากขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าป่าน่ากลัวมากขึ้นจนฟ้ามืดลงผมเลยตัดสินใจพักและนอนกลางป่าคนเดียวครับในเวลากลางคืนนั้นมันทำให้ผมรู้สึกวังเวงและเป็นกังวลมากๆผมเริ่มสวดมนต์
และขอขมาในสิ่งที่เพื่อนผมได้ทำลงไปโดยที่ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ขอนี้จะช่วยได้ไหมแต่ก็ทำให้ใจผมสงบลงบ้างเจ้าป่าเจ้าเขาครับผมขอโทษถ้าเพื่อนของผมทำอะไรผิดไปอย่าได้ทำอันตรายใดๆหรือบังตาลักพาเพื่อนผมไปเลยครับผมพูดจบทุกอย่างก็เงียบสงบไม่มีแม้แต่ลมสักวูบพัดมาทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมสัมผัสได้ถึงลมเอื่อยๆที่กระทบกับตัวอยู่ตลอดเวลา สวดไปก็ไม่ช่วยเพราะคนทำไม่ใช่มึงเสียงที่ผมได้ยินนั้นดังขึ้นมาอย่างชัดเจนและยังชัดมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับผมรีบหันไปหาที่มาของเสียงก็ได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับร่างของเธอจะเปลือยเปล่าและห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ผมร้องโวยวายเสียงดังและรีบลุกขึ้นวิ่งหนีออกมาทันทีผมสาบานเลยว่าผมถูกไล่ตามโดยผีนางไม้เธอเป็นหญิงเปลือยที่มีใบหน้าซีดเซียวและดวงตาดุดันเธอไล่ตามผมไปทั่วป่าจนผมรู้สึกหมดแรงและคิดว่าคงหนีไม่พ้นแล้วผมคิดในใจว่าตัวเองคงไม่รอดออกไปจากป่านี้แล้วผมนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งต้นที่ดูเหมือนจะมีอายุหลายร้อยปีแล้วผมก็พนมมือขึ้นสวดมนต์อีกรอบและนึกถึงพ่อกับแม่ที่ไปอยู่บนสวรรค์นานแล้วเพื่อขอให้ท่านช่วยพอเริ่มตั้งสติได้ผมก็เริ่มเดินทางออกจากป่าอีกครั้งถึงจะยังมืดอยู่แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องออกจากป่าไปตั้งแต่ตอนนี้เลยตลอดเส้นทางที่ผมเดินออกจากป่าไปตามทางที่คิดว่าคุ้นเคยนั้นผมก็ยังคงเดินวนกลับมาเจอกับต้นไม้ที่ได้นั่งพักก่อนหน้านี้จนรอบที่5ผมนึกถึงคำสอนของผู้ใหญ่ที่บอกให้เคารพธรรมชาติและสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือไม่รู้จักผมหยุดยืนนิ่งและนั่งคุกเข่าลงพนมมือขึ้นที่หน้าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นผมขอขมาและขอพรกับวิญญาณเจ้าป่าเจ้าดงขอให้พวกเขาช่วยนำทางผมออกจากป่าและช่วยเพื่อนทั้ง2 คนของผมด้วยผมก้มลงกราบกับพื้นดินก่อนจะลุกขึ้นและตัดสินใจออกเดินทางอีกรอบไม่นานหลังจากนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าทางที่ผมเดินไม่เหมือนเดิมแล้วและกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องผมเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นแสงสว่างจากท้องฟ้าที่เปิดโล่งผมรู้ได้ว่าผมกำลังจะออกจากป่าได้แล้วจนสักพักใหญ่ที่เวลาเลยมาถึงช่วงที่ฟ้าใกล้สว่างผมก็ออกมาจากป่าได้ครับผมรีบไปหาเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงจากนั้นก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังทุกคนช่วยกันจัดทีมค้นหาและพยายามหาตัวชาติกับหมายแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของทั้ง2 คนอีกเลยเหตุการณ์นี้ทำให้ผมเรียนรู้ว่าธรรมชาติมีพลังและมีอำนาจมากมายเราไม่ควรที่จะประมาทและไม่เคารพสิ่งที่อยู่รอบตัวเพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือไม่เชื่อก็อาจเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและพร้อมที่จะปกป้องตัวเองจากการถูกรุกรานอยู่เสมอครับทุกวันนี้เมื่อผมมองย้อนกลับไปผมยังรู้สึกเสียใจและโทษตัวเองที่ไม่เตือนเพื่อนหรือห้ามเพื่อนของผมให้ดีกว่านี้เพราะถ้าผมจริงจังและบอกให้เพื่อนทั้ง2 คนขอขมาเหมือนกับที่ผมทำมันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนั้นขึ้นก็ได้ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่จะไม่ประมาทและคึกคะนองเอาแต่ความพอใจหรือความสนุกของตัวเองเป็นที่ตั้งและหวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผมและใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ